อ่อนช้อยงดงามบุ๊กโกะร่ายรำอลังการถวายพญานาคดังที่ลั่นวาจาไว้จัดเต็มอลังการงานพิธีรำบูชาถวายพ่อปู่พญานาคราชพร้อมทั้งพญานาค4ตระกูลดีเจบุ๊กโกะลงมือทำสุดกำลังไม่มีขาดตกบกพร่องร่ายรำนำเองสวยงามอ่อนช้อยสมแล้วกับที่ได้ลั่นวาจาไว้กับองค์พญานาคทั้งหลายแต่งานนี้แม่บุ๊กไม่ได้แจ้งว่าแก้บนเรื่องอันใดกล่าวไปแต่เพียงว่าสำเร็จลุล่วงเสร็จสมบูรณ์อย่างที่เคยกราบกรานขอไว้จึงกลับมาเพื่อกระทำตามที่สัญญาไว้โดยพิธีกรรมแก้บนนี้บุ๊กโกะจัดที่ลานพญาศรีสัตนคราชอำเภอเมืองจังหวัดนครพนมซึ่งเจ้าตัวได้โพสต์ข้อความพร้อมคลิปสุดสวยงามใน IG ว่าเจ้าชื่อเรื่องพญานาคบ่ออธิษฐานเอาเด้อตามสัญญาที่ให้ไว้กับปู่แก้บนลานพญาศรีสัตนคราชนครพนมกราบขอบพระคุณผู้ใหญ่ที่เมตตาและโพสต์ว่าข้าเจ้าชื่อเรื่องพญานาคอธิษฐานเอาเด้อตามคำสัญญาปู่พญานาคพญานาค4ตระกูลนครพนมต่อด้วยลูกมากราบมารำถวายปู่แล้วปิติดีใจพูดออกมาเป็นคำพูดไม่ถูกขอบพระคุณพี่ซีและอาจารย์คทาเป็นพิธีทำถวายปู่ศักดิ์สิทธิ์และขลังมากๆงานนี้ก็มีเพื่อนๆทั้งในและนอกวงการเข้ามาสาธุการกันถล่มทลายและต่างบอกเป็นเสียงเดียวกันว่าอนุโมทนาบุญด้วยจ้า